สวัสดีครับผมสกายเองนะครับ แล้วนี่ก็คือ Optimus Prime นะครับโอ้โหจากเรื่อง Transformer นั่นเองซึ่งบอกตรงๆเลยนี่ก็คือของเล่นแอคชั่นฟิกเกอร์ที่เป็นในลายของหุ่นยนต์นะซึ่งผมไม่ใช่แฟนคลับของ FC จาก Transformer สักเท่าไหร่นะคือผมก็ดูก็สนุกนะดูสนุกไปเรื่อยๆแต่ว่าไม่ได้แบบรู้เรื่องราวแบบละเอียดยิบนะเพราะไม่ใช่แบบว่าเป็นสายทรานส์ฟอร์เมอร์นะเพราะว่าถึงแม้ว่าผมจะมีจิตวิญญาณเหล็กไหลโซออฟโชโคคินนะแต่ผมไม่ได้มาทางสายหุ่นยนต์แนวซูเปอร์โรบอทอย่างทรานส์ฟอร์เมอร์นะผมนี่ออกจะเป็นแนวทางเรียวโรบอทแบบเพียวๆเหมือนกับไอ้พวกกันดั้มซะมากกว่านะ แต่ว่าพอเห็นตัวนี้เท่านั้นแหละโอ้โหดูครับแล้วนี่ก็คืองานจากค่ายโบคีนะในลายแอคชั่นเอดิชันนะก็ถือว่าเป็นลายที่เรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรเป็นลายที่สูงสุดแล้วนะคือสุดยอดรายละเอียดดีเทลถือว่าจัดเต็มที่สุดแล้วนะครับของค่ายโบคีนะพอๆกับลาย Legend Edition ที่เขาทำไอ้พวก Mark Slider นะแต่ถ้าเป็นหุ่นยนต์ Transformer อะไรพวกนี้จะเป็น Action Edition นะอือหือแล้วแบบโอ้ผมเห็นเนี้ยที่ผมรู้สึกว่ามันแปลกประหลาดคือผมไม่รู้มาก่อนเลยว่า Transformer โดยเฉพาะ Optimus Prime เนี่ยจะมีร่างแบบนี้ด้วยนะร่างมันโคตรจะโฉบเฉี่ยวเลยอะ คือสัดส่วนองค์เอวคือมันโดนใจผมมากเลยอะคือผมไม่ค่อยชอบแบบแนวแบบหุ่นยนต์ที่เป็นทรงเหลี่ยมๆเป็นกระป๋องอะนะแบบเหลี่ยมๆต่อกันอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาเจอนี้ปุ๊บเสร็จผมเอ้ยมันมีด้วยเหรอวะออปติมัสล่างเนี้ยปกติจะเห็นแบบคล้ายๆเหลี่ยมๆแล้วประกอบเป็นรถบรรทุกใช่ไหมพอมาเจอนี้นี่ผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันติดตาแล้วก็น่าลองทันทีเลยนะโอ้โหแล้วมาค่ายโบคีเขาออกมานี่ผมก็เลยแบบ อดใจไม่ไหวอ่ะเพราะว่าจิตวิญญาณเหล็กไหลมันอยากรู้อยากเห็นอ่ะนะแล้วดูครับดูตัวกล่องที่เขาทำมาโอ้โหโคตรอลังการงานสร้างนะแล้วนี่ก็จะเป็นพลาสติกประกอบนะซึ่งที่ไม่จำเป็นจะต้องทำสีติดกาวหรือใช้ครีมตัดแต่อย่างใดนะนี่บรรจุทุกกล่องเลยนะเป็นเอกลักษณ์เลยนะสัญลักษณ์ของค่ายโบคีเลยนะซึ่งถือว่า โอ้โหมันเทคโนโลยีมันสุดจัดมากอะเนี่ยดูครับแค่กล่องผมก็รู้สึกถึงโอ้โหความอลังการนะขนแทบลุกแล้วเนี่ยโหดูครับนี่ดูข้างกล่องโอ้โหดูดิเนี่ยสัดส่วนองค์เอวมันแบบอย่างเท่อะโอ้โหมันทำให้ผมเห็นแบบคือผมไม่ได้เป็นพวกที่ตามพวกทรานส์ฟอร์เมอร์นะมันก็เลยไม่รู้ว่ามีร่างนี้ด้วยเหรอวะเนี่ยพอมันมีปุ๊บเสร็จโอ้โหมันเนี่ยมันให้อารมณ์รู้สึกเหมือนกับเป็นการ์ตูนแบบฝรั่งอย่างอะไรนะพวก ซูเปอร์แมนซูเปอร์ฮีโร่ที่มันจะแบบกล้ามล่ำๆแล้วก็ตัวรีบๆอ่ะเหมือนกับเรื่องการ์ตูนดิสนีย์หรืออะไรอ่ะที่เป็นเฮอร์คิวลิสอะไรอย่างเงี้ยคล้ายๆกันเลยคืออกจะตุ้มแล้วส่วนขาก็จะรีบๆนะเนี่ยเหมือนกันเลยโอ้โหแล้วมันออกมาเป็นหุ่นยนต์ได้ค่อนข้างจะโอ้โหทรงพลังอะด้วยขยับได้หลายท่านะแล้วก็แบบของแถมดูดิไม่ใช่ของแถมเดี๋ยวเรียกว่าอาวุธมือโอ้โหดูดิมันจัดหนักจัดเต็มเลยนะนี่ดาบก็มีสองเล่มเลยทุกอย่างมีคู่ปืนก็ปืนคู่เนี่ย โอ้ยดูดิแค่เห็นถึงความอลังการของปกกล่องนี่ผมก็ขนลุกสู้แล้วเนี่ยโอ้โหดูดิมีโครงในด้วยอ่ะเนี่ยเป็นอารมณ์เหมือนมาสเตอร์เกตในกันดั้มเลยอ่ะโอ้โหขนลุกแล้วว่ะเดี๋ยวผมต้องรีบไปต่อแล้วครับ
มาถึงตอนนี้แล้วเราก็ต้องเช็คจุดขยับของช่วงบอดี้ก่อนนะครับว่ามันมีจุดไหนที่ขยับได้บ้างนะไม่งั้นเดี๋ยวเราต่อไปต่อมาเราจะลืมแล้วเวลาเราจับจุดขยับเล่นนี่อาจจะเสี่ยงหักได้นะเพราะว่าไอ้พวกหุ่นยนต์กลไกพวกนี้มันจะค่อนข้างซับซ้อนนะมาเดี๋ยวเรามาดูก่อนครับอันนี้ก็จะเป็นจุดขยับธงหัวไหล่นะก็จะสามารถโยกได้อย่างนี้ไอ้ตรงหัวยังไม่ต้องดูนะไม่ต้องสนใจตรงนี้ก็จะเป็นเตาปฏิกรณ์นะมันสามารถดึงได้นี่ตอนนี้มันกำลังยังฝืดๆอยู่นะเนี่ยดึงได้โอเคอันนี้ก็จะบิดซ้ายบิดขวาได้นิดนึงนะนี่มันติดตรงนี้ละแล้วก็สามารถที่จะโยกซ้ายได้ขนาดนี้โยกขวาได้โอเคเนี่ยเช็คจุดขยับก่อนนะครับแล้วก็ก้มได้2จังหวะนะตรงจังหวะบนแล้วก็จังหวะล่างเงยก็ประมาณนี้โอเคนี่เงยได้เยอะเลยนะโอเค
มาครับต่อเสร็จแล้วโอ้โหแม่เจ้าช่วยกล้วยบดชีทำไมมันเท่อย่างนี้วะเนี่ยดูครับความอลังการงานสร้างโอ้โหโคตรสวยโคตรเท่โคตรหล่อโอ้โหมาดูส่วนสูงกันก่อนครับตัวใบเอฟมากครับสูงราวๆเกือบ21เซนนะวัดถึงขาเลยนะขาถึงหัวนี่ราวๆ21เซนนะโหสุดจัดว่ะบอกเลยนะนี่คือหุ่นทรานส์ฟอร์เมอร์ตัวแรกของผมนะที่มันโอ้โหทำไมมันดูดีขนาดนี้วะเนี่ยการต่อประกอบนี่ถือว่าไม่ได้ยุ่งยากอะไรนักหนานะแต่ว่าก็มีความซับซ้อนอยู่บ้างนะแล้วก็ดีเทลมันค่อนข้างเยอะนะอาจจะไม่เหมาะกับมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มต่อนะเพราะว่าผมแอบต่อไปก็เจ็บนิ้วเหมือนกันนะเพราะว่าความแน่นของมันนะจริงๆหลายช่วงมันก็ประกอบง่ายนะแต่ว่ามันก็มีบางรูที่มันโอ้โหเสียบยากแล้วก็มันโคตรจะแน่นนะในการประกอบนะมันก็ต้องมีตัวช่วยอย่างวัสลีนเนี่ยช่วยให้มันหล่อลื่นขึ้นเยอะนะเวลาเราเสียบรูเสียบจอยอะไรเข้าไปเนี่ยมันจะได้แบบไม่แน่นแล้วก็คับติ้วเกินไปนะเพราะว่าโอกาสที่เกิดที่เราจะต่อแล้วผิดพลาดนี่มีค่อนข้างสูงนะเพราะว่าดีเทลมันเยอะนะพอมันต่อประกอบเข้าไปแล้วมันแน่นนะมันแงะออกไม่ได้นะครับมันแงะยากมากเพราะเสี่ยงหักนะฉะนั้นเนี่ยวัสลีนนี่จะช่วยได้นะเฉพาะจุดที่ดันไปแล้วมันดันไม่เข้านะเนี่ยต้องใช้นะแต่อย่าไปใช้กับไอ้พวกตรงที่เป็นข้อต่อเวลาจุดขยับนะถ้าเพื่อนๆดูออกนะอย่าไปใช้นะแต่ใช้เฉพาะไอ้รูที่มันแบบเสียบประกบให้มันแน่นๆน่ะแบบไม่เกี่ยวกับจุดขยับอันนี้จะใช้ได้ดีเลยนะเผื่อเราไปเสียบอะไรผิดพลาดอะไรเงี้ยเราจะได้แงะออกมาได้ง่ายอันนี้แหละผมแนะนำเลยนะแล้วก็เนื่องจากว่าไม่เหมาะกับมือใหม่เพราะว่าโอ้โหนี่ครับคู่มือนี่คู่มือของค่ายโบคีรุ่น Legend หรือ Action Edition เนี่ยมันจะเป็นคู่มือที่แบบพรีเมียมมากๆเลยเพราะว่าคู่มือของเขาเป็นสมุดนะแล้วก็ข้างในนี่เป็นสีเป็นสีนี่คือทำให้ดูดีนะแล้วก็แบ่งแยกแผงต่างๆได้ง่ายและชัดเจนนะเพราะว่าแผงต่างๆก็จะเป็นสีใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นสีไปด้วยนะซึ่งมันดีมากๆนะแต่ข้อเสียของมันนะนั่นก็คือไอ้ส่วนที่เป็นชิ้นสีดำๆอย่างเงี้ยเนี่ยบางทีมันมองไม่ชัดเจนนะคือบางทีมันมองไม่เห็นอะถ้ามันมืดมากนี้เรามองไม่เห็นนี่โอกาสที่จะเสี่ยงต่อพลาดนี่ก็ตรงเนี้ยบ่อยเลยนะเพราะบางทีผมก็มองไม่เห็นนะไปอยู่ในที่มืดมากไปนะไม่แนะนำให้ประกอบตอนกลางคืนเลยนะเพราะกลางคืนนี่แม่งมองไม่เห็นเลยเนี่ยผมก็ไปต่อกลางคืนมาก็มืดตึ๊ดเลยมองไม่เห็นเลยนะแล้วนี่คือข้อเสียของการเป็นเล่มสีนะแต่ถามว่าดีไหมมันก็ดีนะบางอย่างมันก็นิดนึงนะอย่างเงี้ยผมมองแทบไม่เห็นลายจุดลายเม็ดอะไรเลยเพราะมันมืดไปหมดเนี่ยแต่คู่มือมันก็ถือว่าพรีเมียมมากเลยนะมาแล้วมาดูความสวยงามของ Optimus Prime มันก่อนครับโอ้โหถือว่าเป็นอีกร่างหนึ่งที่แบบเฮ้ยทำไมมันสวยเท่อย่างนี้วะคือผมนี่สุดจะอึ้งเลยนะเพราะว่าผมไม่เคยรู้มาก่อนว่าOptimus นี่จะมีร่างนี้ด้วยว่ะเนี่ยโอ้โหแล้วมันแบกอาวุธได้แบบโอ้โหมันทำออกมาดีมากเลยเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ articulation หรือจุดขยับกันก่อนดีกว่าครับว่ามันขยับอะไรตรงไหนได้บ้างนะโอ้โหแต่ที่เห็นก็คือขยับได้โคตรเยอะ มาแต่ก่อนที่เราจะไปขยับกันนะเราต้องใส่จิตวิญญาณเหล็กไหลให้กับมันก่อนครับนี่อันนี้คือแม่เหล็กนะครับปึ๊บเป็นไงล่ะ มันมีไฟกระจ้อยล่อยตรงที่ตานะตอนนี้จิตวิญญาณเหล็กไหลเข้าสิงสถิตแล้วครับเรามาดูจุดขยับตรงส่วนของหัวกันก่อนดีกว่าครับนี่หัวของ Optimus Prime นะครับก็จะสามารถหมุนได้โดยรอบนะนี่เนี่ยขึ้นลงได้ทั้งบนและล่างเลยนะนี่ก็จะประมาณนี้นะนี่ก้มได้ประมาณนึงแล้วก็เงยได้นี่อย่างนี้นะซ้ายขวาก็ไม่ได้ติดอะไรเลยนะก็จะติดดวงตรงข้างหลังเนี่ยแหละนี่ก็จะประมาณนี้นะแล้วก็เดี๋ยวดูจุดขยับด้านหลังก่อนเลยด้านหลังก็จะมีไอ้นี่นะครับเนี่ยเป็นท่อไอเสียมันก็จะแบบค่อนข้างจะฟรีนิดนึงนะเนี่ยเวลาไปแตะจับขยับมันจะก็เลื่อนง่ายนะค่อนข้างง่ายนะสำหรับไอ้สองอันนี้เนี่ยนี่แล้วก็มาดูตรงจุดหลักๆใหญ่ๆกันก่อนครับกับตรงกลางเลยครับนี่ไอ้ตรงนี้ก็คือเป็นจุดตรงกลางที่จะมีการเขาเรียกมีเตาปฏิกรณ์อาร์คหรือเรียกว่าอะไรไม่รู้ที่อยู่ข้างในเนี้ยเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลยดีกว่าครับมาจิตวิญญาณเหล็กไหลดับแล้วฟื้นสติหน่อย นี่ครับเปิดออกมาได้เลยครับนี่มีเตาปฏิกรณ์อยู่ข้างในครับ
แล้วก็ดึงออกมาปึ๊กเปิดปึ๊กปึ๊กปึ๊กประมาณนี้ครับแล้วก็จึกจึกโอ้โหนี่ครับมันมีไฟอยู่ข้างในเป็นเตาปฏิกรณ์นะสามารถที่จะดึงมันออกมาได้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมขอดึงก่อนเดี๋ยวนะโอ้โหเตาปฏิกรณ์อาร์คออกมาแล้วโอ้ no นี่ครับอันนี้ก็จะเหมือนกับอะไรนะสัญลักษณ์ตัวผู้นำออโตบอทหรือเปล่าเนี่ยออปติมัสไพรม์หรือว่าตัวผู้นำออโตบอทเนี่ยมันจะต้องมีสิ่งนี้นะเหมือนเป็นสิ่งที่เป็นหัวใจสำคัญนะในการจะเป็นภาวะผู้นำเนี่ยนี่แล้วถอดออกมาเป็นประมาณนี้ก็ถือว่าสวยนะมาโชว์ตรงแผงไฟโอ้โหนี่ตอนนี้มันก็ดับไปแล้วเติมเชื้อไฟอีกหน่อยมาเดี๋ยวเราก็ใส่ตัวเป็นภาวะผู้นำเนี่ยกับเข้าที่ครับออปติมัสไพรม์เราจะได้มีความเป็นผู้นำเนี่ยมันจะมีร่องเล็กๆอยู่ให้เสียบนะปึ๊บเสียบแล้วก็ปิดปึ๊บกดไปอย่างเฟี้ยวเติมพลังหน่อยมาแล้วมาดูจุดขยับส่วนอื่นครับตรงช่วงอกครับตรงช่วงอกก็ที่จะสามารถที่จะนี่เอียวซ้ายเอียวขวาประมาณนี้นะแต่ก็สามารถลงมาลึกถึงเอวได้นี่แบบนี้เลยแล้วก็บิดซ้ายบิดขวาได้แค่นี้เองนะครับเนี่ยเพราะมันติดแล้วเนี่ยมันไปได้แค่นี้แล้วก็เงยไม่ได้เลยอ่ะเนี่ยเงยไปข้างหลังไม่ได้เลยแต่ถ้าก้มนะโอ้โหก้มได้เยอะอยู่นะเนี่ยประมาณนี้เลยนะก้มได้สุดตัวเลยแล้วจุดขยับตรงแขนครับตรงนี้นี่คือตรงหัวไหล่เนี่ยเกาะไหล่ก็สามารถที่จะเนี่ยยกเลื่อนลงเลื่อนขึ้นได้นะครับเนี่ยเปิดองศาได้ตรงนี้ก็เลื่อนได้ด้วยนะโอ้แบบจุดขยับมันเยอะมากเลยอ่ะนี่แล้วก็มีบัตเตอร์ไฟจอยนี่ประมาณนี้แล้วก็สามารถหมุนแขนได้เนี่ยหมุนได้360เลยนะครับแล้วก็ตรงต้นแขนก็หมุนได้360เช่นกันแล้วก็เป็นดับเบิลจอยนะเหมือนดับเบิลจอยแต่ว่ามันงอได้แค่นี้เพราะว่าติดเกาะนะแต่ว่ามันก็มีทริคในการเลื่อนขึ้นลงได้นะครับเนี่ยเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ปึ๊บเสร็จแล้วก็สามารถที่จะโอ้โหเนี่ยมันเป็นดับเบิลจอยเลยเนี่ยงอได้สุดถึงขนาดนี้เลยอ่ะโคตรสุดอ่ะแล้วก็จะสังเกตเห็นตรงที่มันมีรอยตรงนี้ครับรอยแตกเพราะว่ามันเอาไว้สำหรับเหน็บอาวุธนะครับนี่เปิดได้นี่นะเวลาปิดก็ปิดแล้วก็เลื่อนขึ้นไปโอ้โหโคตรเท่อะเนี่ยตรงแขนก็จะกระดกลงกระดกขึ้นได้นิดนึงนะนี่แล้วตรงนี้ก็จะเลื่อนขึ้นมาด้วยเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนิดนึงด้วยเหมือนกันนะครับนี่เพิ่มความสมจริงนะนิ้วโป้งก็ขยับได้นะเพราะว่ามันเป็นบอลจอยนะเนี่ยนิ้วโป้งส่วนนี้มือตรงนี้นิ้วตรงนี้นี่มันแข็งทื่อเลยนะแล้วก็ตรงนี้ข้อมือก็เป็นบอลจอยก็สามารถหมุนได้เนี่ยประมาณนี้นะหมุนได้รอบนะแต่หมุนไปทางนี้แล้วจะติดไอ้ตรงนี้ละเนี่ยก็ประมาณนี้นะจุดขยับของแขนแล้วก็มือนี่แล้วก็จุดขยับตรงขานะครับเนี่ยส่วนขานี่สามารถเนี่ยเลื่อนลงมาได้นะเนี่ยเลื่อนขึ้นลงนี้ได้นะเนี่ยกึกเนี่ยเพิ่มระยะการขยับนะเนี่ยพอเลื่อนนี้ได้แล้วก็สามารถที่จะเตะฉิงได้ขนาดนี้เลยอ่ะแล้วก็เตะข้างหลังได้สุดขนาดนี้เลยโอ้โหดูดิแล้วก็เตะข้างหน้าได้สุดเช่นกัน เดี๋ยวลองไม่เลื่อนนะเดี๋ยวลองกลับลงมานี่ปึ๊บแล้วก็เตะข้างหลังนี่ก็เตะได้เหมือนกันนะเนี่ยเห็นปะแต่ผมคิดว่าพอมันเลื่อนเงี้ยมันจะเลื่อนลงอัตโนมัตินะครับเนี่ยมันจะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงอัตโนมัติหรือมันหลวมวะเนี่ย อันนี้ผมก็ไม่รู้นะเนี่ยแล้วก็จุดขยับไอ้ตรงเนี้ยก็ขยับได้นะเพราะเป็นบอลจอยตรงสะโพกเนี่ยเกาะสะโพกเนี่ยมันหมุนได้เป็นบอลจอยโคตรดีอ่ะคือมันทำให้ขาของเราต้นขาเราเนี่ยขยับไม่ติดขัดเลยนะเวลายกขึ้นยกลงเนี่ยตรงเนี้ยแล้วก็นี่ตรงช่วงข้อพับขาเราก็เป็นนี่ดับเบิลจอยนะมันจะเรียกว่าดับเบิลจอยหรือเฟืองดีเนี่ยโอ้โหพับได้สุดอย่างนี้เลยนะเนี่ยสุดประมาณเนี้ยนี่โคตรเยอะอะตรงขามันนี่อย่างแน่นเลยนะครับ
ไอ้ตรงนี้ก็สามารถที่จะได้นิดนึงนะเนี่ยยึงได้นิดนึงแล้วก็จุดขยับตรงขาไอ้ตรงเท้าเนี่ยตรงนี้เปิดได้นะครับเนี่ยดูดิเปิดมาเหมือนเพื่อที่จะให้เราปรับองศาขานี่ครับอย่างเนี่ยตรงช่วงเท้ายกขึ้นยกลงได้เนี่ยหมุนซ้ายหมุนขวาได้แล้วบิดอย่างนี้ก็ได้เนี่ยเห็นไหมครับโอ้โหเนี่ยสุดตรงนี้ก็ยกขึ้นยกลงได้นะตรงปลายอ่ะเนี่ยยกขึ้นยกลงอย่างเยอะตรงนี้ก็ขยับได้นะเพื่อหลบเนี่ยตรงเหมือนจะเรียกว่าเป็นตาตุ่มเลยเนี่ยโอ้โหโคตรสุดอ่ะส่วนตรงนี้ก็เป็นล้อนะล้อมันนี่ก็หมุนได้นะเนี่ยไอ้ตรงที่เป็นล้อนี่หมุนได้หมดเลยนะโอ้โหเนี่ยครับจุดขยับของมันโคตรสุดอ่ะเฮ้ยพลังจิตวิญญาณของผมมันหมดแล้วนี่ต้องเติมพลังจิตวิญญาณสักหน่อยแล้วนี่ก็คือจุดขยับทั้งหมดของ Optimus Prime นะโอ้โหพอหมดจุดขยับแล้วเรามาดูดีเทลรายละเอียดนะผมบอกได้เลยว่าเป็น Optimus ที่ล่างที่ผมว่าโคตรจะสวยโคตรเท่อะผมชอบโคตรชอบทรงนี้เลยอะดูดีเทลมันก่อนครับโอ้โหมันยังกับหุ่นยนต์เหล็กซูเปอร์โรบอทอ่ะมันดูกำยำมันดูแน่นนะแล้วน้ำหนักของหุ่นตัวนี้ถือว่าน้ำหนักใช้ได้เลยนะจับแล้วแน่นๆตันๆเลยอ่ะไม่เบาหวิวไม่เบาโหวงด้วยนะเนี่ยโคตรสวยแล้วสีที่เขาทำมานี่ก็เป็นสีเงาที่แบบดูดิเรียบเงาวูบอ่ะแบบเงาสะท้อนแสงเลยอ่ะเห็นเงาตัวเองในนี่เลยอ่ะโอ้โหแล้วดูสีเงินเขาก็พ่นออกมาได้ค่อนข้างดีนะกับสีน้ำเงินเนี่ยโอ้โหสวยมากเนี่ยแล้วดูดีเทลเขาเนี่ยดีเทลเขาจัดหนักจัดเต็มมากเลยอ่ะเนี่ยใส่ทุกรายละเอียดโอ้โหแล้วไหล่ของเขานี่ก็จะเป็นนี่ครับมันจะมีมาให้2แบบเลยนะแบบออโต้บอทกับแบบดีเซปติคอนนะนี่ผมก็ใส่มัน2อันเลยเลือกไม่ถูกนะทำไมมันมีมาให้เลือกอันนี้ผมไม่รู้เลยนะไม่เคยดูเนื้อเรื่องนะแต่โอ้โหมันเจ๋งมากเลยอ่ะเนี่ยดูด้านหลังครับโอ้โหดีเทลสวยสง่าตัวใหญ่ดูดิเนี่ยมีท่อไอเสียโอ้โหมีสัญญาณไฟเป็นไงครับโอ้โหเวลาเราเกรดตัดเนี่ยมันก็จะมีเนี่ยรอยบาดแผลเล็กๆน้อยๆนะซึ่งก็ถือว่าเล็กมากเลยนะเพราะว่ามันไม่จำเป็นต้องใช้ครีมตัดนะเพราะมันไม่ต้องใช้ครีมตัดนี่ก็จะมีรอยแผลเป็นที่เรียกว่าเล็กมากนะเพราะว่ามันทำมาค่อนข้างจะบางแล้วอ่ะเนี่ยอาจจะมีเห็นบ้างเล็กๆน้อยๆนะเนี่ยนิดๆหน่อยๆนะครับแต่โดยรวมก็ถือว่ามองผ่านได้นะเพราะว่ามันสวยจริงๆอ่ะ ดูโคตรเลยอ่ะผมว่านับวันโบคีนี่ยิ่งทำไอไลน์ทรานส์ฟอร์เมอร์ออกมาในแอคชั่นเอดิชันนี่โคตรน่ากลัวว่ะดูดิสวยมากเลยได้ข่าวว่ามันจะรีของอะไรนะ G1 อะไรสักอย่างอ่ะแบบออ t ติมัสรุ่นแรกออกมาด้วยนะดูโอ้โหมันสวยอ่ะงามจัดๆครับต้องเรียกได้ว่าของมันต้องมีนะขนาดผมไม่ได้เป็นสายออ t ติมัสพามนะยังผมยังคิดว่ามันโคตรเท่เลยอ่ะดูดิเนี่ยแล้วแถมเปิดไฟได้อีกนะมันไม่รู้จะพูดว่ายังไงแล้ว สวยจัดอ่ะดูดินี่ฮะเปิดให้เห็นไฟข้างในครับโอ้โหแบบเพราะว่าผู้นำเจ้าตัว Optimus Prime นี่ของค่ายโบคีนี่ผมบอกเลยนะหรือขาดอยู่แค่อย่างเดียวคือมันแปลงร่างเป็นรถบรรทุกอะนะโอ้โหนี่ถ้ามันแปลงร่างได้อีกนะผมไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอะ โอ้มันสุดยอดไปไหนวะเนี่ยเดี๋ยวมาเก็บตกครับจุดขยับเล็กๆน้อยๆครับเนี่ยมันจะมีตรงส่วนหัวด้วยนะเนี่ยตรงสีน้ำเงินเล็กๆตรงเนี้ยเนี่ยไม่รู้ผมไม่แน่ใจว่ามันขยับมาเพื่ออะไรนะแต่ถ้ามันขึ้นมาตรงนี้นะหัวผมจะขยับไม่ได้เลยเนี่ยมันเหมือนมันล็อกหัวแล้วก็ไอ้ตรงเนี่ยมันจะมีปีกตรงนี้ด้วยนะเนี่ยเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ผมก็ไม่รู้ว่ามันเอามาทำอะไรนะหรือมันเป็นแค่ปีกเฉยๆก็ไม่รู้เนี่ยก็ประมาณนี้นะสำหรับจุดขยับนี่ก็อย่างที่เห็นนะไอ Optimus Prime เนี่ยมันจะมีระบบไฟอยู่2แบบนะก็คือแบบเปิดไฟค้างไว้อย่างนี้นะกับแต่อีกทีนึงนะเนี่ยมันก็จะแบบไฟกระพริบ
เนี่ยมันจะกระพริบอ่อนๆเนี่ยปึ๊บปึ๊บแล้วถ้าไปแตะอีกทีหนึ่งก็คือจะดับเลยนะหรือมันจะดับเองแบบนี้เนี่ยแหละส่วนการระบบการปิดของผมนี่ก็แบบง่ายๆนะไม่ค่อยได้ติดขัดอะไรเลยนะเนี่ยปิดปุ๊บสบายเลยมาเดี๋ยวมาดูตอนเปิดปิดกันครับนี่เปิดตรงนี้เปิดทางด้านซ้ายปึ๊บเปิดทางด้านขวานี่แล้วเปิดตรงกลางล่างของผมนี่เปิดไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะหรือว่าเปิดจนหลวมแล้วก็ไม่รู้ เนี่ยแล้วก็ปิดปึ๊กเนี่ยบางทีเราต้องฝึกเปิดปิดบ่อยๆนะเพื่อให้มันหลวมมันคลายล็อกของมันนะเวลาเราเปิดปิดจะได้เปิดปิดง่ายนะแบบนี้เลยเนี่ยเห็นไหมครับปิดแค่เปิดปิดนี้ก็รู้สึกฟินแล้วอ่ะ โคตรเท่มาเดี๋ยวเราจะมาดูอุปกรณ์เสริมตรงหน้ากันนะครับสีที่ผมใส่อยู่นี้ก็คือหน้าตาของ Optimus นี่มันจะมีหน้าเหมือนคล้ายๆยิ้มด้วยนะนี่มีปากยิ้มด้วยนะ ผมก็ใส่หน้ายิ้มไปนะมันดูแล้วเฟี้ยวดีอ่ะแล้วเขาก็จะมีอารมณ์ใบหน้ามาให้ด้วยนะนั่นก็คือนี่จะมีหน้าแบบธรรมดาเรียบเฉยนะปากมันก็จะแบบเป็นแนวนอนนะนี่เป็นขีดเส้นๆเฉยๆอารมณ์แบบเฉยๆแล้วก็มีปากแบบกำลังฟันร้องอ้าแบบกำลังทำสงครามนะเนี่ยมันจะอ้าปากประมาณนี้เลยนะแล้วก็จะมีหน้ากากมาให้นะครับนี่มันจะเป็นที่ปิดปากนะ เอาไว้กันโควิดนะนี่เสียบนี้ได้เลยระวังหล่นด้วยนะมันเล็กมากเลยนะเสี่ยงหายนะนี่สามารถที่จะปิดปากตรงนี้ได้นี่เสียบนี้เลยระวังหายด้วยนะเนี่ยโอ้โหดูดิเป็นไงครับใส่ปุ๊บติดปั๊บเลยนี่เป็นไงครับโคตรเท่นะเหมือนกอริลลาเลยอะ อย่างเฟี้ยวมาเดี๋ยวเรามาดูว่าเวลามันถอดหน้าเนี่ยมันง่ายไหมเปลี่ยนหน้าง่ายไหมมาเดี๋ยวเรามาดูว่าจะเปลี่ยนใบหน้าได้ง่ายไหมอันดับแรกก็งัดหน้ากากมาก่อนเลยครับนี่งัดง่ายๆอย่างนี้เลยนะนี่แล้วก็จะงัดก่อนจะงัดหน้าต้องดึงตรงนี้ออกมาก่อนนี่เพราะมันล็อกเอาไว้เห็นไหมครับล็อกข้างบนแล้วข้างล่างเลยมีรูเสร็จแล้วก็นี่ดูตรงนี้นะนี่มันจะมีร่องตรงนี้ปึ๊บแล้วก็ดึงหน้าออกมาเนี่ยมันจะมีร่องตรงนี้นะครับสีเงินกลมๆเม็ดกลมๆเนี่ยด้านมันปึ๊บเสร็จแล้วมันก็ออกละเนี่ยง่ายอย่างนี้เลยนะแล้วเราก็เปลี่ยนหน้านี่แล้วเราก็เอาหน้าอ้าปากนี้ไปใส่โชว์แล้วก็เอาเขานี่ล็อกปุ๊บนี่แค่นี้เราก็ได้ใบหน้าร้องจากแล้วนะแล้วก็ไปเสียบโอ้โหเป็นไงล่ะโคตรง่ายครับถือว่าดีเลยนะแบบนี้เปลี่ยนหน้าแบบนี้มาแล้วเราไปดูส่วนอื่นๆกันครับก็นั่นก็คือหัวไหล่นั่นเองครับหัวไหล่ก็จะมีให้เปลี่ยนแบบดีเซปติคอนนะ2 ด้านเลยนะถ้าเราอยากจะเปลี่ยนเป็นเนี่ยฝ่ายดีเซปติคอนเนี่ยเปลี่ยนจากตรงเนี้ยออโตบอทให้เป็นดีเซปติคอนหรือจะเปลี่ยนจากออโตบอทก็ได้นะเนี่ยมันให้มาคู่เลยนะเนี่ยเราอยากจะเป็นฝ่ายไหนแล้วแต่แล้วหรือจะเป็น2 ฝ่ายเลยก็ได้นะแบบผมเนี่ยติดสองข้างอย่างนี้เลย อันนี้แล้วแต่ชอบเลยนะแล้วเขาก็จะมีนี่ครับเนี่ยกระจกเนี้ยมาเปลี่ยนอันนี้จะแบบสีฟ้าใสนะแล้วอันนี้ก็จะเป็นแบบมืดๆหน่อยนี่แล้วแต่ชอบเลยนะอารมณ์เหมือนด้านมืดกับด้านสว่างเลยว่ะนี่ใส่หน้ากากเข้าสู่โหมดลบ แล้วในส่วนการเปลี่ยนมือเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยนะเดี๋ยวขอแกะมือก่อนมันจะไม่เหมือนมือแบบปกตินะนี่มือของ Optimus Prime ก็จะเป็นแบบนี้นะการเปลี่ยนมือของมันก็จะแอบยุ่งยากหน่อยนะเพราะว่ามันไม่ได้ให้มาเป็นมือเป็นแบบมาหลายมือเลยอะแต่มันจะให้แค่มีตรงหลังมือเนี่ยมาให้แค่คู่เดียวเองนะแล้วเวลาเราจะเปลี่ยนเป็นนิ้วมือลักษณะต่างๆนี่เราจะต้องถอดนิ้วออกครับเนี่ยถอดออกเลยนะโดยเฉพาะไอ้ตรงนิ้วโป้งเนี่ยมันจะมีมาให้2แบบนะแบบละคู่เลยนะนั่นก็คือนิ้วโป้งแบบเนี้ยเนี่ยแบบชี้อย่างเงี้ยกับแบบอย่างเงี้ยแบบงออย่างเงี้ยกับแบบชี้อย่างเงี้ยเนี่ยมาให้อย่างละคู่นะอันเนี้ยมันเหมาะสำหรับเหมือนกับนิ้วจะออกแบๆหน่อยนะหรือยังไงเนี่ยให้มันนิ้วแบๆก็จะใช้นิ้วแบบเนี้ยแต่ถ้าจะแบบกำหมัดนะก็ต้องเปลี่ยนเป็นนิ้วโป้งแบบเนี้ยมันจะสนิทกว่านะเนี่ยมันจะให้มาเป็นแบบนี้
แล้วคราวนี้มือที่เขาให้มาเนื่องจากว่ามันมีไอเนี่ยมาหลังมือไม้แค่คู่เดียวนะเวลาเล่นเราก็ต้องถอดอย่างเงี้ยบ่อยมากเลยนะเนี่ยถ้าเราจะเปลี่ยนไอนิ้วมือที่เป็นลักษณะอย่างเงี้ยที่ออกจะเฉียงแล้วก็มีเดือยขึ้นมาเนี่ยเอาไว้สำหรับจับอาวุธเนี่ยมันจะมีเดือยเอาไว้สำหรับจับอาวุธอันนี้คือจะเป็นแบบจับอาวุธแบบเฉียงนะเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบจับอาวุธแบบเฉียงให้มันดูเฟี้ยวมาให้คู่หนึ่งนะแล้วก็มือแบบจับอาวุธเหมือนกันนะนี่แล้วก็มีมือแบบจับอาวุธเหมือนกันซึ่งก็จะเป็นแบบตรงเลยนะอันนี้จะเป็นแบบตรงนะจะไม่เฉียงเนี่ยมาอีกคู่หนึ่งแล้วก็มีนิ้วมือที่ลักษณะเนี้ยกลางนิ้วออกมาแบบแบมือนะเนี่ยแบบแบมือเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยแบมือเนี่ยมาให้อีกคู่หนึ่งนะครับแล้วก็มีนิ้วแบบกำอย่างเงี้ยเนี่ยแต่ว่ามันจะมีรูกลมๆตรงเนี้ยไม่รู้เอาไว้เสียบอะไรเหมือนกันนะเนี่ยทำเป็นนิ้วโป้งชูนิ้วโป้งเลย เนี่ยมันจะกำแต่ว่ามันแปลกคือมันจะมีรูตรงเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าเอาไว้เสียบอะไรแล้วก็สุดท้ายนะก็จะเป็นมือแบบกำสนิทเลยแล้วเรามาดูในส่วนของอาวุธกันครับโอ้โหบอกเลยว่าแม่งโคตรจัดหนักเลยนะเนี่ยมีดาบใหญ่นะมาให้คู่มาให้2 เล่มเลยนะเป็นคู่เลยนะก็จะเป็นดาบแบบสีเงินนะและไอ้นี่ก็เป็นแบบสายสีฟ้าเดาว่าน่าจะเป็นแบบเวลามันปล่อยแสงเป็นดาบเลเซอร์นะแบบมันไม่ตายอะไรเงี้ยมันก็จะเปลี่ยนเป็นแสงเลเซอร์คงไม่มีออปติมัสมาถือดาบคู่แบบนี้นะเนี่ยแต่เขาให้มาเต็มเลยนะเห็นไหมที่อย่างเงี้ยเขาให้มาเต็มโดยที่ไม่ต้องถอดเปลี่ยนเลยนะอย่างเงี้ยดีกว่านะอันนี้คือดีเทลของดาบนะสีเงินอย่างสวยเนี่ยโอ้นี่ครับเป็นไงล่ะอันนี้ก็จะเป็นแบบดาบเลเซอร์นะเป็นชิ้นใสยาวๆเลยโคตรสวยแล้วนี่ก็จะเป็นไอที่ล็อกดาบนะเอาไว้สะพายดาบไว้ที่ด้านหลังนะเนี่ยจะเป็นตัวล็อกแล้วก็มีปืนมาให้คู่หนึ่งนะนี่ปืนคู่เนี่ยดูดีเทลของมันก่อนโอ้โหโคตรสวยอ่ะเนี่ยมันเป็นปืนติดที่แขนนะเนี่ยดูดิโอ้โหมีแบบสะท้อนแสงไฟนิดนึงนะเป็นสีฟ้านะเป็นชิ้นใสนะเนี่ยโคตรสวยแต่ลูกเล่นก็ไม่มีอะไรเลยนะเพราะว่าเป็นปืนที่ติดที่แขนดื้อๆเลยแล้วก็ยังมีนี่ครับอันนี้ก็คือดาบคู่นะดาบติดมือนี่ มันก็เป็นแท่งนี้เลยนะแหลมๆนี่เฟี้ยวๆอย่างโหดอ่ะเนี่ยแล้วเวลาจะติดดาบใหญ่ที่ข้างหลังนะนี่ก็จะใช้ตัวล็อกอันนี้นี่มันจะเป็นร่องเลยนะร่องพอดีเลยนี่แล้วก็หาร่องเนี่ยร่องเนี้ยพอดีเลยเสียบปุ๊บข้อดีของการมีตรงนี้นะมันทำให้ตรงเนี้ยไม่เป๋มาซ้อนทับกันนะ มันจะช่วยบังนะแล้วเราก็เอานี่ดาบใหญ่นี่เสียบตรงรูเลยนะเนี่ยรูเล็กๆตรงกลางตรงเนี้ยดำๆเนี่ยเสียบเข้าไปปึ๊บนี่ดูดิโอ้โหโคตรเท่อะเนี่ยเป็นไงล่ะมาเดี๋ยวถอดมาถือดาบครับการเปลี่ยนมือนี่ก็แอบลำบากยุ่งยากอยู่เหมือนกันนะเพราะมันต้องเปลี่ยนทั้งนิ้วโป้งแล้วก็เนี่ยตรงนิ้วมือมันแล้วก็เอาเสียบเลยนี่โอ้โหถือดาบเป็นไงครับโอ้โหแต่ดาบมันหนักว่ะ ข้อผมนี่คือแบบค่อนข้างจะหลวมไปนิดนะสงสัยเดี๋ยวต้องไปทำให้มันแน่นขึ้นอีกนิดนึงมันจะได้ถือดาบได้เท่นี่ก็ถือได้อยู่นะโอเคก็โหดอยู่นี่เป็นไงล่ะดาบแม่งโคตรใจอ่ะแล้วเราก็สามารถติดดาบที่แขนได้ด้วยนะครับมาเอาดาบใหญ่ออกแล้วตรงเนี้ยเราสามารถเลื่อนได้นะนี่เนี่ยตรงเนี้ยปุ๊บกดเลื่อนดันลงนะดันลงปุ๊บเสร็จแล้วก็เลื่อนขึ้นนี่มันจะมีปุ่มให้เสียบนะซึ่งก็คือเราจะให้เนี่ยมีดาบติดแขนนี่เสียบไปเลยอะโชโอ้โหปุ๊บนี่ดูดิโอ้โหมาเสียบ2 ด้านเลยเปิดจึ๊กนี่ปึ๊บนี่ดูดิโอ้โหเป็นดาบคู่โคตรเท่
เป็นไงล่ะสามารถที่จะบิดซ้ายบิดขวาได้นิดนึงนะเพราะว่ามันเป็นเนี่ยมันเป็นบอลมันเป็นที่เสียบนะเนี่ยมันเลยทำให้สามารถเลื่อนอย่างนี้ได้เลื่อนได้หรือมันมีลูกเล่นอีกแบบหนึ่งครับนั่นก็คือไอ้ตัวเนี้ยนี่มันมีฟังก์ชันนี้มาให้นะแล้วก็ฟังก์ชันเนี้ยไปเสียบกับตัวปลายดาบติดมือนี่แบบนี้แล้วก็จะเป็นจอยตรงเนี้ยเอาไว้เสียบที่มือตรงนี้เลยนะเสียบด้านนี้ประมาณนี้โอ้โหมันก็จะเป็นดาบคู่เล็กเชียวหงดูโอ้โหโคตรเท่เป็นไงล่ะอลังการแต่ถ้าหากเราไม่อยากจะใช้งี้แล้วนะนี่เราสามารถเปลี่ยนระบบไม่เอาดาบแล้วถอดดาบออกนี่ก็เปลี่ยนเป็นปืนเลยนี่ก่อนจะเปลี่ยนเป็นปืนต้องถอดมือออกก่อนครับปึ๊บเปิดใส่ปืนที่มือปึ๊บแล้วก็ปิดนี่ก็จะเป็นแอคชั่นปืนคู่ระหำโหดโอ้โหดูดิดิบเถื่อนแล้วนี่ก็คือฐานที่เขาให้มาพร้อมกับตัว Optimus นะก็จะเป็นฐานคล้ายๆกับMark Slider นะในลายของLegend Edition นะนี่ก็จะเป็นแบบหนีบยางเลยนะเนี่ยเอาไว้หนีบตัวนะหมุนได้เนี่ยเป็นเฟืองนะไม่ต้องกลัวว่ามันจะรับน้ำหนักไม่อยู่นะเนี่ยแน่นโคตรเลยครับนี่ตัวฐานก็จะเป็นอย่างนี้นะมันจะไม่เหมือนกับของLegend Edition นะสำหรับ Action Edition ของ Optimus นี่นะแล้วก็ตรงนี้ครับนี่ไอตัวแม่เหล็กที่จะเปิดไฟของ Optimus นะก็จะเหมือนกับมีชื่อ Transformer ด้วยนะนี่เป็นโลโก้เป็นไงครับแล้วเอาไว้สามารถที่จะเสียบไว้ตรงนี้ได้ แล้วเพื่อนๆจะสังเกตเห็นนะมันมีปุ่มนูนขึ้นมาตรงนี้นะเนี่ยมันก็เอาไว้ล็อกกับไอตรงขาของ Optimus ด้วยนะที่มันจะมีรูตรงเนี้ยเนี่ยเอาไว้เผื่อเราจะไม่ใช้ไอตัวที่หนีบเนี่ยเราก็สามารถใช้ขาตรงเนี้ยเนี่ยเสียบเข้าที่รูได้พอดีเลยนะสองข้างแล้วมันก็จะยืนนิ่งเลยนะมันพอเอาอยู่ได้นะแต่ถ้าเราจะจัดท่าทางแบบที่มันลอยฟ้าหรือยืนกระโดดอะไรเงี้ยก็ใช้ที่หนีบนี่ได้เลยโอ้โหเนี่ยโคตรดีนะบอกได้เลยว่าโคตรสุดจัดอ่ะเหมือนกับคิดมาได้อย่างดีเลยอ่ะสำหรับ Optimus Prime ตัวนี้นี่ถือว่าโคตรคุ้มนะใน Live Action Edition นะนี่เรียกได้ว่าสุดจัดเลยนะมี10นี่ให้100เลยอ่ะขาดอยู่อย่างเดียวนะมันแปลงร่างไม่ได้นะนี่ถ้ามันแปลงร่างได้อีกนี่คือโอ้โหไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาเทียบความสูงของป่า Optimus กันเลยดีกว่าครับเราจะไม่เทียบความสูงกันนะครับกับนี่ครับในลายของโบคีเช่นกันครับกับแชมเปี้ยนคลาสครับฟินิกอีคินะครับโอ้โหความสูงของแชมเปี้ยนคลาสฟินิกอีคิก็อยู่ในแค่ช่วงเอวของป่าออฟเองนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูงานนี้บ้างครับที่ผมมีครับกับงานมินิแอคชั่นฟิกเกอร์ของค่ายคิปเคนะครับมาร์คสไลเดอร์คูกะนั่นเองนี่ก็จะเป็นมินิแอคชั่นฟิกเกอร์นะตัวก็จะแบบโหอยู่เกินหัวเข่า Optimus Prime แค่นิดนึงเองนะครับนี่ก็ประมาณนี้นะแล้วก็ลายสุดท้ายนะลาย Legend Edition ของค่ายโบคีนะครับ Mark Slider DK นั่นเองนะครับนี่มาวางยืนกันโอ้โหดูครับป่า Optimus สูงกว่าอีกนะครับเนี่ยทั้งตัวใหญ่ทั้งโคตรสูงทั้งโอ้โหเนี่ยคราวนี้เอาลายต่างๆมายืนเรียงรวมกันนะโอ้โหโคตรสวยว่ะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องต่างๆที่ผมชื่นชอบนะแล้วพอมายืนเรียงกันนี่แบบโอ้โหรู้สึกว่ามันยืนรวมกันแล้วแม่งโคตรสวยเลยว่ะโอ้ยขนลุกโคตรเท่โคตรเฟี้ยวโอ้โหสุดจัดโคตรงดงามว่ะและนี่ก็คือความโหดดิบเถื่อนของ Optimus Prime Action Edition นะโอ้โหดูดิโคตรอลังการงานสร้างมากแบบของทุกอย่างนี่คือจัดหนักจัดเต็มนะเป็นอะไรที่แบบโอ้โหเรียกว่าคุ้มค่าจัดเลยอ่ะแล้วก็สวยงามโคตรครับอย่างนี้นะครับของมันต้องมีนะครับโคตรสวยว่ะ